วัสดีครับพามาเบิ่งบรรยากาศสู่ปลาเนาะครับเนาะว่าสิมานบ่ครับน้ำบกกันเด้อพี่น้องครับผมมีแต่ปลาซิวครับเก็บบักหอยเนาะครับเนาะปลาบ่มีแต่หอยครับผมคุณไปเก็บขางคุณก็ได้เก็บขางคุณก็พอบรรยากาศรู้ครับบักหอยพี่น้องนี่แหละครับแนวใดคือบักหอยเบิ่งไงเก็บตัวนี้ก่อนก็ได้นี่แหละครับหอยปลาบ่มีแต่หอยเก็บใส่คู่ไว้ให้มันเต็มเดี๋ยวหนาจะมาเอาพามายางเบิ่งครับตับปลาซิวก็บอกหอยครับมีไหมเนาะโอ้ยปลาดุกพี่น้องปลาดุกเดี๋ยวไปเอาวิ่งก่อนครับนี่ตับบอกหอยหลายครับพอใหญ่เอื่นแล้วครับพี่น้องพามาเบิ่งบ่ได้สูบปลาได้ไงครับให้สูบหอยผมได้ละปลาเด็ดแบบนี้แหละครับใหญ่กว่าหมู2 ตัวกวดน้ำปลาได้แล้วครับพี่น้องตัวหนึ่งก็พอป่ะส่วนป่ะเอามาเบิ้งยิงเสร็จไปเอาปลาดุกยังไงฮะปลาบ่มีเด้อครับพี่น้องแต่ปลาซิวมีแต่ปลาซิวพาพี่น้องมาเอาปลาดุกเป็นปลาดุกอยู่นี่ครับปลาดุกใหญ่แสดงเห็นบ่ครับเห็นบ่นอนถ่ายคนมาตักนะครับโอ้ยแนวตากกระตากยางครับนักพะโล
ว่าใส่นะครับเหยียบบ่ได้ปากกาไงครับพี่น้องปากกาไงเมื่อน้องมีปลาอยู่3-4 ตัวไปหันล้าสิเป้าขึ้นไฮดอกก็ขอจบคลิปก่อนเนาะครับเนาะจับปลาก่อนครับสวัสดีครับครับผมบรรยากาศสวัสดีครับผม